ผมรักโยธกาผมอยู่กับโยธกาแล้วผมมีความสุขแม่จับพ่อลูกจับลูกสืบทอดมรดกไร้ยางอายสินะพ่อจะคว้าผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายเป็นร้อยเป็นพันขึ้นมาแทนที่ของแม่ใช่ไหมการแต่งงานมันคือชีวิตของผมทั้งชีวิตครับฉันจะไม่ยอมรอรับความเมตตาจากคุณแน่นอนคุณชัชลันวลิศรัตน์ถ้าเกิดผมได้แต่งงานกับคุณโยมัดให้ได้ทั้งใจซะก่อนแล้วค่อยปลื้มจะดีกว่าจะเจ็บแค่ไหนเนี่ยแค่ไหนพ่อถึงจะพอจะเอาอะไรอีกเอาชีวิตผมไหมอะเหมือนคนละฟ้าเร็วๆนี้